นิทานไทยบ้านตอนตำนานแม่นาคพระโขนงไปในอดีตอันไกลโพ้นในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4ผืนแผ่นดินไทยยังเต็มไปด้วยความสงบเงียบและวิถีชีวิตที่ผูกพันกับสายน้ำโดยเฉพาะที่ริมฝั่งคลองพระโขนงสายน้ำที่ไหลเอื่อยแห่งนี้เปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่ที่เลี้ยงดูชาวบ้านทุกคอนอในหมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่ท่ามกลางดงต้นตะเคียนและป่าจากมีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อว่านาคอเธอเป็นสตรีที่มีความงดงามและอ่อนหวานอย่างประหลาดรอยยิ้มของนาคเปรียบเสมือนแสงสว่างที่ทำให้คนรอบข้างมีความสุขเสมอนาคใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายในบ้านไม้ริมน้ำหลังย่อมกับสามีผู้เป็นที่รักยิ่งของเธอที่ชื่อว่ามากทั้งคู่สร้างตัวขึ้นมาด้วยกันท่ามกลางความรักที่บริสุทธิ์และมั่นคงในทุกๆรุ่งอรุณเมื่อแสงแดดสีทองอ่อนๆเริ่มส่องกระทบผิวน้ำในคลองพระโขนงและลอดผ่านรอยแตกของฝาบ้านไม้ที่เก่าคร่ำคร่าน่าจะตื่นขึ้นมาด้วยความสดใสเสมอเพื่อจัดเตรียมสำรับกับข้าวที่ประณีตที่สุดเท่าที่หญิงชาวบ้านหนึ่งจะทำได้เสียงไฟในเตาถ่านที่ปะทุเบาๆและกลิ่นหอมของอาหารเช้าอบอวลไปทั่วบ้านหลังเล็กเธอจะหันไปสบตากับมากและส่งยิ้มให้เขาก่อนที่เขาจะหยิบอุปกรณ์ออกไปทำงานในไร่นาความสุขของพวกเขาถูกสร้างขึ้นจากสิ่งเล็กๆน้อยๆเช่นการนั่งกินเข้าร่วมกันการฟังเสียงธรรมชาติรอบตัวและการได้ใช้เวลาแสนธรรมดาในบ้านที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นรอยยิ้มของนาคนั้นมีความหมายต่อมากยิ่งกว่าสิ่งใดในโลกมันเป็นรอยยิ้มที่ตราตรึงและให้กำลังใจเขาในยามเหนื่อยยากจนหลายครั้งที่มากเคยแอบคิดในใจว่าอยากจะหยุดเวลาของโลกใบนี้ไว้เพียงเท่านี้เพื่อที่จะได้ชื่นชมความงามของภรรยาตลอดไปความรักของพวกเขาดูเหมือนจะไม่มีสิ่งใดในโลกมาพรากจากกันได้ไม่ว่าฤดูกาลจะเปลี่ยนผันจากฤดูร้อนเป็นฤดูฝนหรือสายน้ำในคลองจะไหลเปลี่ยนทิศทางไปทางใดนาคยังคงเป็นผู้หญิงคนเดิมที่ยืนเคียงข้างเขาเสมอมาเธอเป็นท่าเรือที่ปลอดภัยที่สุดในชีวิตของชายธรรมดาอย่างมากเขาซาบซึ้งในทุกวินาทีที่มีเธออยู่ข้างกายแม้ว่ามากจะเป็นเพียงชายหนุ่มชาวบ้านที่ไม่มีทรัพย์สมบัติมีค่าติดตัวนอกจากแรงกายที่แข็งแรงและความขยันหมั่นเพียรแต่เขาก็มีหัวใจที่ยิ่งใหญ่และรักนาคมากกว่าชีวิตของตัวเองครั้งหนึ่งในคืนที่พระจันทร์เต็มดวงส่องสว่างเหนือริมฝั่งน้ำมากเคยให้คำมั่นสัญญาต่อหน้าสายน้ำที่ไหลรินว่าเขาจะดูแลนาคให้ดีที่สุดเท่าที่ผู้ชายคนหนึ่งจะทำได้เขาจะไม่ยอมให้ความลำบากความหิวโหยหรือความเสียใจใดๆมากล้ำกลายเมียรักของเขาเด็ดขาดและจะขอครองคู่กับเธอไปจนกว่าลมหายใจสุดท้ายจะดับสิ้นซึ่งนาคก็รับฟังคำสัญญานั้นด้วยหัวใจที่เปี่ยมล้นไปด้วยความหวังแต่ทว่าโชคชะตาของมนุษย์นั้นเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนและไม่มีใครสามารถอย่างรู้ได้เลยว่าพายุแห่งการเปลี่ยนแปลงจะมาถึงเมื่อใดในช่วงเวลาที่ความรักกำลังเบ่งบานที่สุดทางหลวงได้ส่งหมายเรียกเกณฑ์ไพร่พลเพื่อไปรับใช้ชาติและออกรบในสงครามมากไม่มีสิทธิ์เลือกและไม่มีทางเลี่ยงใดๆเขาจำเป็นต้องละทิ้งบ้านไม้ริมน้ำและภรรยาที่กำลังเริ่มตั้งครรภ์เพื่อไปทำหน้าที่ทหารความเงียบงันและความโศกเศร้าเข้าปกคลุมบ้านไม้หลังนั้นทันทีที่รู้ข่าวร้ายการพลัดพรากที่ไม่มีใครทันได้เตรียมตัวกลายเป็นจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมที่จะไม่มีวันลืมเลือนในวันที่ท้องฟ้าหม่นหมองและเต็มไปด้วยม่านหมอกยามเช้ามากต้องก้าวลงเรือเพื่อเดินทางไปสู่สนามรบนาคยืนอยู่ที่ท่าน้ำด้วยหัวใจที่แตกสลายเป็นเสี่ยงเธอพยายามสะกดกลั้นหยาดน้ำตาและกุมมือสามีไว้แน่นเป็นครั้งสุดท้ายพี่มากต้องกลับมาหาฉันกับลูกนะพี่เธอกระซิบด้วยเสียงที่สั่นเครือขณะที่มองตามเรือของสามีที่ค่อยๆพายห่างออกไปจนลับตาในม่านหอมอกความหนาวเหน็บเริ่มคืบคลานเข้าสู่หัวใจของเธอในวินาทีที่มือของทั้งคู่ต้องหลุดออกจากกันเป็นการจากลาที่เงียบงันแต่กึกก้องไปด้วยความทุกข์ระทมมากทำได้เพียงพยักหน้าตอบรับ
ด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความกังวลลึกๆเขามีลางสังหรณ์บางอย่างที่ไม่อาจหาคำอธิบายได้คอยรบกวนจิตใจอยู่ตลอดเวลาวันเวลาผ่านไปจากวันเป็นเดือนและจากเดือนเลื่อนลอยเป็นปีหมู่บ้านพระโขนงยังคงเงียบสงบเหมือนเช่นเคยแต่สำหรับหน้าที่ต้องใช้ชีวิตเพียงลำพังวันเวลาแต่ละนาทีช่างยาวนานและทรมานเหลือเกินกับการเฝ้ารอสามีที่ยังไม่ส่งข่าวกลับมาเลยแม้แต่นิดเดียวเธอมานั่งรอที่ท่าน้ำในทุกๆเย็นหวังเพียงว่าปาฏิหาริย์จะพาเขากลับมาหาเธอตามคำสัญญาบ้านหลังเล็กที่เคยอบอุ่นบัดนี้เหลือเพียงความเงียบเหงาและเสียงลมที่พัดผ่านรอยแตกของไม้ดังวิดวิวคืนหนึ่งในฤดูฝนที่พายุโหมกระหน่ำอย่างบ้าคลั่งฟ้าร้องคำรามดังสนั่นไปทั่วทุ่งพระโขนงลมพัดแรงจนบ้านสั่นไหวไปทั้งหลังราวกับจะพังทลายลงมาเสียงกิ่งไม้ใหญ่ที่กระทบหลังคาดังเอียดอาร์ตท่ามกลางความมืดมิดเป็นคืนที่ดูเหมือนธรรมชาติกำลังพิโรธและเตรียมจะพรากบางสิ่งที่มีค่าที่สุดไปจากที่นี่บรรยากาศรอบตัวเต็มไปด้วยความกดดันและความวังเวงที่น่าขนลุกท่ามกลางเสียงพายุที่หวิดหวิวและสายฝนที่สาดกระหน่ำนาคเริ่มมีอาการเจ็บท้องคลอดอย่างรุนแรงจนแทบสิ้นสติเธอพยายามตะโกนร้องเรียกให้เพื่อนบ้านมาช่วยแต่บ้านของเธออยู่ห่างไกลจากผู้อื่นเกินไปในคืนที่ฝนตกหนักเช่นนี้ไม่มีใครได้ยินเสียงอ้อนวอนที่น่าเวทนาของเธอเลยแม้คนเดียวนาคต้องเผชิญกับความเจ็บปวดที่แสนสาหัสเพียงลำพังบนแคร่ไม้เก่าๆเสียงหยาดฝนที่ตกลงบนหลังคาดังกลบเสียงร้องไห้ด้วยความทุกข์ทรมานของเธอจนสิ้นหายไปในความมืดมิดของราตรีที่ไร้ความปราณีและในค่ำคืนที่แสนเศร้าและโดดเดี่ยวเกินกว่าจะพรรณนาได้นั่นเองลมหายใจสุดท้ายของนาคก็ได้ดับสิ้นลงพร้อมกับทารกที่ยังไม่ทันได้ลืมตาดูโลกชาวบ้านเรียกเหตุการณ์โศกนาฏกรรมนี้ว่าตายทะงกลอมอซึ่งถือว่าเป็นความตายที่น่าสยดสยองที่สุดอย่างหนึ่งแต่แม้ว่าร่างกายจะมอดไหม้ไปแล้วความยึดติดและความรักที่มั่นคงที่มีต่อสามีกลับทำให้นางยังคงวนเวียนอยู่ณที่เดิมไม่ยอมไปไหนเพื่อรอคอยการกลับมาของชายที่เธอรักสุดหัวใจแม้ว่าความตายจะพรากกายหยาบของเธอไปแล้วก็ตามหลายเดือนผ่านไปอย่างเชื่องช้าจนกระทั่งสงครามที่แสนโหดร้ายได้สิ้นสุดลงมากได้รับอนุญาตให้กลับบ้านพร้อมกับเพื่อนทหารคนอื่นๆเขาเดินทางกลับมาด้วยหัวใจที่พองโตและเต็มไปด้วยความหวังที่จะได้กลับไปสู่อ้อมกอดของเมียรักเมื่อเขามาถึงและเปิดประตูบ้านไม้ที่คุ้นเคยแสงสลัวยามค่ำคืนเผยให้เห็นนาคยืนรอเขาอยู่ตรงนั้นจริงๆเธอไม่ได้ดูเปลี่ยนไปเลยแม้แต่น้อยความดีใจอย่างสุดซึ้งทำให้มากมองข้ามความเงียบสงัดที่ผิดปกติซึ่งปกคลุมไปทั่วทั้งบ้านหลังนี้เขาไม่ได้ยินแม้แต่เสียงนกร้องหรือเสียงน้ำมีเพียงใบหน้าของนาคที่ยิ้มรับเขาอยู่ในความมืดสลัวที่ชวนให้รู้สึกประหลาดใจนาคค่อยๆส่งยิ้มที่แสนอ่อนหวานให้เขามันเป็นรอยยิ้มเดียวกับที่เขาเฝ้าทวินหาตลอดเวลาที่ตรากตรำอยู่ในสนามรัฐบาลทุกอย่างในบ้านดูเหมือนจะยังคงเดิมราวกับว่าไม่มีโศกนาฏกรรมหรือความสูญเสียใดๆเกิดขึ้นในช่วงที่เขาไม่อยู่เลยแม้แต่น้อยมากโผล่เข้ากอดภรรยาด้วยความรักและคิดถึงสุดหัวใจแต่ในวินาทีที่ผิวสัมผัสกันเขาแอบรู้สึกว่าร่างกายของเธอเย็นเฉียบราวกับน้ำแข็งผิดไปจากมนุษย์ทั่วไปแต่ด้วยความรักที่บังตาและความโหยหาที่ท่วมท้นเขาจึงเลือกที่จะปิดหูปิดตาและไม่ตั้งคำถามใดๆเพราะกลัวว่าความสุขที่เพิ่งได้รับกลับมานี้จะสลายหายไปราวกับความฝันวันเวลาเริ่มผ่านไปทั้งคู่กลับมาใช้ชีวิตร่วมกันในบ้านไม้ริมน้ำหลังเดิมเหมือนที่เคยเป็นในอดีตมากยังคงออกไปทำงานและกลับมาพบหน้าภรรยาที่แสนดีในทุกๆเย็นพวกเขานั่งทานข้าวด้วยกันและพูดคุยกันถึงเรื่องราวต่างๆแต่ทว่าลึกๆในใจของมากเริ่มรู้สึกถึงแรงกดดันบางอย่างที่ไม่เหมือนเดิมบรรยากาศภายในบ้านเริ่มหนักอึ้งและเต็มไปด้วยกลิ่นอายที่เขาไม่อาจหาคำพูดมาอธิบายได้มันเป็นความรู้สึกที่เย็นเยือกและวังเวงราวกับว่ามีกำแพงล่องหนบางอย่างกั้นกั้น
กั้นกลางระหว่างเขากับนาคเอาไว้ ในบ้านที่เคยเต็มไปด้วยความอบอุ่นหลังนี้ ยิ่งเวลาล่วงเลยไปโดยเฉพาะในช่วงกลางคืนที่มืดมิดอากาศในบ้านจะเย็นเยียดจนผิดปกติจนเขาต้องกระชับผ้าห่มอยู่บ่อยครั้งมีเสียงแปลกๆดังแว่วมาจากมุมมืดที่แสงเทียนส่องไปไม่ถึงและบางครั้งมากก็รู้สึกเหมือนถูกจ้องมองอยู่ตลอดเวลานาคเองในบางช่วงก็นิ่งเงียบจนน่ากลัวดวงตาของเธอที่เคยมองเขาสุดแสนรักกลับดูว่างเปล่าและลึกลับอย่างบอกไม่ถูกในเงาสลัวความเงียบของเธอนั้นช่างกรีดลึกเข้าไปในความรู้สึกของเขาทำให้เขาเริ่มหวาดระแวงในสิ่งที่เขายังไม่กล้าจะยอมรับความจริงออกมาจนกระทั่งวันหนึ่งเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้นอย่างกระทันหันขณะที่นาคกำลังเตรียมเครื่องปรุงอยู่บนเรือนไม้เธอเผลอทำมะนาวซีกหนึ่งหลุดจากมือมะนาวลูกนั้นกลิ้งผ่านร่องของพื้นไม้ที่ห่างกันและตกลงเป็นลึกที่ใต้ถุนบ้านซึ่งสูงลิฟต์แทนที่นาคจะเดินลงบันไดไปเก็บตามปกติเหมือนมนุษย์ทั่วไปเธอกลับแสดงบางสิ่งที่ขัดต่อธรรมชาติออกมาต่อหน้าต่อตาสามีที่กำลังแอบมองดูอยู่ด้วยความสงสัยโดยที่เธอเองก็ไม่ทันรู้ตัวว่าความลับที่ซ่อนไว้กำลังจะถูกเปิดเผยในไม่ช้ามากที่แอบดูอยู่หลังฝาบ้านด้วยความสงสัยต้องเบิกตาว่างด้วยความสยดสยองเมื่อเห็นนาคยื่นมือลงไปผ่านร่องไม้มือนั้นค่อยๆยาวขึ้นเรื่อยๆอย่างผิดธรรมชาติมือนั้นยืดหยุ่นและรีบยาวลงไปจนถึงพื้นดินใต้ถุนบ้านเพื่อไปเก็บมะนาวลูกนั้นในวินาทีนั้นเองความจริงที่น่าหวาดกลัวที่สุดก็กระแทกเข้าที่หัวใจของมากอย่างจังทุกอย่างที่เขาพยายามหลอกตัวเองมาตลอดพังทลายลงในพริบตาภาพของเมียรักที่กลายเป็นวิญญาณทำให้เขาแทบสิ้นสติเมื่อรู้ว่าคนที่เขานอนกอดอยู่ทุกคืนไม่ใช่คนอีกต่อไปหัวใจของเขาเต้นรัวแรงด้วยความหวาดกลัวอย่างที่สุดความจริงที่คืบคลานเข้ามาทำให้เขารู้สึกหายใจไม่ออกราวกับอากาศรอบตัวกลายเป็นน้ำแข็งมากตัดสินใจในวินาทีนั้นว่าเขาไม่สามารถอยู่ที่บ้านหลังนี้ได้อีกต่อไปเขาจึงรอจังหวะที่นาคเผลอและแอบย่องลงจากบ้านวิ่งหนีฝ่าความมืดมิดและผืนป่าที่ปกคลุมด้วยม่านหมอกหนาทึบเสียงฝีเท้าของเขาที่ย่ำไปบนใบไม้แห้งดังก้องอยู่ในหูขณะที่เขามุ่งหน้าไปหาความช่วยเหลือจากคนในหมู่บ้านโดยไม่คิดจะหันหลังกลับไปมองบ้านที่เขาเคยเรียกว่ารังรักอีกเลยเมื่อเขาหนีมาถึงหมู่บ้านด้วยสภาพที่ตื่นตระหนกและหมดแรงทุกคนต่างมีสีหน้าที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวและเวทนานาคตายไปนานแล้วนะมากเธอไม่ใช่คนแล้วชาวบ้านยืนยันความจริงที่พวกเขาต่างรู้ซึ้งกันมานานความหวาดกลัวเริ่มแพร่กระจายไปทั่วทุ่งพระโขนงเมื่อวิญญาณของนาคเริ่มออกอาละวาดด้วยความโกรธแค้นที่ถูกทิ้งเสียงหวีดร้องของนางดังก้องไปตามสายน้ำในยามค่ำคืนในที่สุดชาวบ้านจึงต้องเรียกพระผู้มีวิชาอาคมแก่กล้ามาเพื่อทำพิธีสะกดวิญญาณที่ยึดติดนี้คืนหนึ่งที่เงียบสงัดพระและชาวบ้านเดินทางมาที่บ้านริมน้ำพร้อมกับแสงเทียนที่ริบหรี่และบทสวดที่ดังก้องไปทั่วป่านาคปรากฏกายขึ้นท่ามกลางความมืดด้วยใบหน้าที่เศร้าส้อยอย่างที่สุดเธอไม่ได้แสดงความดุร้ายเหมือนที่ทุกคนหวาดเกรงแต่เธอกลับร้องไห้คร่ำครวญด้วยความทุกข์ระทมที่แสนสาหัสฉันแค่อยากอยู่กับเขาทำไมต้องพรากเราจากกันเสียงของเธอนั้นสั่นไหวและเต็มไปด้วยความเจ็บปวดจากการที่ไม่สามารถยอมรับความตายได้ความรักที่มั่นคงกลายเป็นบ่วงที่รัดตรึงเธอไว้กับโลกใบนี้ด้วยน้ำตาที่ไหลนองหน้าเมื่อบทสวดดำเนินไปจนถึงช่วงสุดท้ายร่างสลัวของนาคก็ค่อยๆเลือนหายไปในอากาศทิ้งไว้เพียงความเงียบงันและความทรงจำที่แสนโศกเศร้าไว้เบื้องหลังแม้การเวลาจะผ่านไปนานเพียงใดบ้านไม้หลังนั้นอาจจะผุพังและว่างเปล่าไปตามกาลเวลาแต่ชื่อของแม่นาคพระโขนงยังคงถูกจดจำและเล่าขานสืบต่อกันมาในฐานะสัญลักษณ์ของผู้ที่มีความรักที่มั่นคงและยิ่งใหญ่เหนือสิ่งอื่นใด
เป็นความรักที่ยังคงดำรงอยู่ แม้กระทั่งหลังจากที่ความตายได้พรากกายหยาบของทั้งสองจากกันไปแล้วก็ตาม